นี่คือผมเมื่อ10ปีก่อนอายุ27ปีน้ำหนัก85กิโลยกน้ำหนักได้เป็น100กิโลกล้ามใหญ่แรงเยอะมากและนี่คือผมณวันนี้อายุ37ปีหนัก75กิโลใครเห็นก็ทักว่ากล้ามหายไปไหนทำไมผอมลงคำตอบคือนี่เลยครับเหรียญทองการแข่งขันกีฬา BJJ กีฬาต่อสู้นี่คือเรื่องราวของการแปลงร่างจากฟิตเนสโมเดลสู่ร่างกายแบบนักกีฬาคอมแบทสปอร์ตคลิปนี้จะมาเล่าการเดินทางและโปรแกรมให้ฟังครับร่างกายมนุษย์เนี่ยมันเจ๋งมากๆนะครับมันคือเครื่องจักรชีวะที่สามารถปรับตัวได้จากอ่อนแอให้แข็งแรงขึ้นจากผอมแห้งปรับให้กล้ามใหญ่ขึ้นทั้งหมดนี้มีเป้าหมายคือการอยู่รอดดังนั้นร่างกายต้องมีกลไกเพื่อให้ตัวเองสามารถอัปเกรดได้เรื่อยๆถ้าต้องวิ่งหนีสัตว์ร้ายบ่อยๆก็อัปเกรดหัวใจปอดให้อึดขึ้นถ้าโดนน้ำหนักเยอะๆทับก็ต้องสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มPrinciple of Specificity คือหลักการที่อธิบายว่าร่างกายจะตอบสนองปรับตัวในรูปแบบที่เจาะจงกับการใช้งานพูดง่ายๆว่าถ้าอยากได้ร่างกายแบบไหนก็ต้องฝึกแบบนั้นซึ่งกว่าร่างกายจะปรับตัวได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาค่อยๆปรับตัวอัพเวลไปเรื่อยๆดังนั้นการมีโปรแกรมฝึกซ้อมจึงสำคัญแต่โปรแกรมที่เราใช้ก็ต้องสอดคล้องกับเป้าหมายในแต่ละช่วงด้วยถ้าเป้าหมายคืออยากจะกล้ามใหญ่การวิ่งเยอะเกินไปอาจจะไม่เหมาะถ้าเป้าหมายคืออยากต่อสู้เก่งก็ต้องฝึกท่าทางการเคลื่อนไหวที่ใช้ในการต่อสู้แต่คนเราในแต่ละช่วงชีวิตตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นวัยทำงานวัยกลางคนก็มีเป้าหมายและภาระต่างๆไม่เหมือนกันก่อนคิดจะเปลี่ยนแปลงร่างกายเนี่ยคนตอบให้ได้ก่อนว่าในชีวิตตอนนี้มีเป้าหมายหรือภาระอะไรบ้างเคล็ดลับของผมก็คือการ connect สิ่งที่สำคัญในช่วงเวลานั้นๆเข้ากับการใช้งานของร่างกายแบบนี้แหละครับถึงจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงร่างกายได้ผลอาชีพของผมเมื่อ10ปีที่แล้วคือ Fitness Model และ Trainer ดังนั้นผมต้อง connect อาชีพกับร่างกายเข้าด้วยกันทำทุกอย่างเพื่อให้แข็งแรงและมีหุ่นที่สวยงามที่สุดเพื่อเป็นเครื่องมือทำมาหากินโปรแกรมที่ผมใช้เรียกว่า Strength and Body Building เป็นการผสมผสานการยกเวทหนักๆกับการฝึกแบบเพาะกายเข้าด้วยกันใน1สัปดาห์จะมีการแบ่งการฝึกเป็น 4-5 วันโดยจะมีวันที่เน้นพละกำลังเรียกว่า Strength Day ใช้ท่ายกเวทหนักๆที่ใช้กล้ามเนื้อหลายๆมัดพร้อมกันเช่นท่า Squat Deadlift Bench Press Overhead Press และ Pull Up ใช้น้ำหนักเยอะมากจนยกได้แค่ 4-6 ครั้งปกติแล้วท่าพวกนี้จะเป็นท่าเดิมๆนะครับซึ่งผ่านไป10ปีก็ยังใช้ท่าเหล่านี้อยู่ไม่ต้องไปเรียนท่าใหม่เพราะมันคือท่าพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วส่วนในวัน Body Building ที่ไม่ได้ยกเวทหนักๆจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อที่ต้องการแต่งให้สวยงามซึ่งในแต่ละเดือนก็จะมีส่วนที่เราเน้นแตกต่างกันออกไปส่วนใหญ่ก็จะเน้นส่วนที่ทำให้ถ่ายรูปได้สวยขึ้นเช่นแต่งกล้ามอกให้ตัดหรือเติมไหล่ให้กลมเป้าหมายคือความสวยงามล้วนๆท่าที่เลือกใช้มาเนี่ยก็จะมีความหลากหลายและเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพื่อเราได้ใช้กล้ามเนื้อในมุมที่แตกต่างกันปกติแล้วจะใช้น้ำหนักไม่ค่อยเยอะมากแล้วก็จะยกหลายครั้งหน่อยเช่น 8-15 ครั้งเน้นการโฟกัสและเล่นจนเกือบจะหมดแรงครับอีกสิ่งที่สำคัญในการเป็นฟิตเนสโมเดลเนี่ยคือการรักษาระดับไขมันให้ต่ำไว้ตลอดทั้งปีแต่นั้นต้องคุมอาหารและคาร์ดิโออย่างสม่ำเสมอต้องดูดีที่สุดในวันโฟโต้ชูตหรือวิดีโอชูตก็คือวันถ่ายแบบซึ่งการเตรียมตัวเนี่ยต้องมีการรีดน้ำคุมอาหารปั๊มกล้ามให้ดูดีที่สุดในวันโชว์ตัวครับอาชีพฟิตเนสโมเดลของผมเนี่ยเป็นแค่ทางผ่านนะครับเพราะแพชชั่นที่แท้จริงของเราคือการให้ความรู้คนผมไม่ได้อยากใช้ร่างกายหาเงินไปตลอดแต่ในชีวิตจริงเนี่ยบางทีเราก็ต้องเจอกันครึ่งทางระหว่างสิ่งที่รักและสิ่งที่ได้เงินครับ10 ปีผ่านไปสิ่งที่แตกต่างคือกล้ามผมหายไป10 กว่ากิโลและตอนนี้ผมออกกำลังกายทุกวันวันละ 2-3 รอบสาเหตุที่ผมออกกำลังกายทุกวันนะครับคือผมเป็นโรคซึมเศร้าและสิ่งที่ช่วยได้เนี่ยคือการเล่นกีฬา BJJ เพราะระหว่างการซ้อมกีฬาผมมักจะลืมไปว่าเป็นโรคซึมเศร้าอยู่และทุกครั้งหลังซ้อมเสร็จสมองจะแล่นสุดๆทำให้ทำงานได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำพูดง่ายๆครับว่าเสพติดการออกกำลังกายจนขาดมันไม่ได้ใน1สัปดาห์จะมีสิ่งที่ผมต้องทำแทบทุกเช้าก็คือการตื่นมาวิ่ง30นาทีบางวันผมก็วิ่งเร็วช้าสลับกันแล้วแต่ว่าเราพร้อมแค่ไหนการวิ่งทุกวันเนี่ยช่วยทำให้ผมคุมน้ำหนักอยู่ในรุ่นที่ต้องแข่งและทำให้ผมซ้อม BJJ ได้อึดกว่าเดิมอีกข้อดีหนึ่งนะครับก็คือการตื่นมาวิ่งทุกวันพอวิ่งเสร็จปุ๊บผมจะรู้สึกดีทำให้ทำงานได้ดีขึ้นครับแต่สิ่งที่กินเวลาเยอะที่สุดนะครับก็คือการซ้อม BJJ ซึ่งแตกเป็นหลายหมวดหมู่มากเริ่มจากการเข้าคลาสเพื่อเรียนรู้รายละเอียดของท่าและเทคนิคต่างๆปกติผมจะถ่ายคลิปเอาไว้และเอามาซ้อมเองที่บ้านแล้วก็นัดเพื่อนมาซ้อมนอกรอบเรียกว่าการดริลหรือว่าทำซ้ำให้จำได้ครับแต่ในชีวิตจริงเนี่ยไม่มีใครอยู่นิ่งๆให้เราล็อกได้ง่ายๆนะครับดังนั้นจึงต้องฝึกการต่อสู้เรียกว่าการ sparring หรือว่าการโรก็คือการซ้อมปล้ำนั่นเองซึ่งบางครั้งเนี่ยการที่เราสู้กับคนเดิมๆซ้ำๆก็ทำให้เราไม่ค่อยเก่งขึ้นดังนั้นก็ต้องตระเวนไปเข้าเวิร์กช็อปหรือว่าไปโรกับคนที่เก่งๆที่อื่นเพื่อให้เก็บเลเวลให้ตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ
ทั้งหมดนี้กินเวลาชีวิตไปเยอะมากๆพูดง่ายๆว่าซ้อม BJJ แทบจะทุกวันเลยครับในขณะที่ฟิตเนสโมเดลเนี่ยจะยกเวทเพื่อแต่งเติมร่างกายให้สวยงามขึ้นแต่การฝึกนักกีฬาจะต้องเน้นสมรรถภาพหรือว่า strength and conditioning ปกติผมจะเอาเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยมาฝึกพวกนี้ครับโดยเน้นอุปกรณ์ที่พกพาง่ายเล่นที่ไหนก็ได้ซึ่งที่ใช้บ่อยสุดก็คือยางยืดและท่อ PVC ครับโปรแกรมการฝึกสมรรถภาพเนี่ยนิยมแบ่งเป็นช่วงๆนะครับเช่นเฟสละ3 เดือนเฟส1อาจจะเน้นแรงบีบแล้วก็แรงเกร็งค้างส่วนเฟส2อาจจะเน้นแรงระเบิดและพละกำลังจริงๆเราจะเอามาฝึกพร้อมกันก็ได้นะครับแต่อย่าลืมว่าผมต้องแบ่งเวลาไปซ้อม BJJ วิ่งแล้วก็ทำงานด้วยดังนั้นการแบ่งเป็นเฟสเนี่ยจะเหมาะสมกว่าครับในแต่ละเฟสเนี่ยก็จะมีท่าฝึกที่ต่างกันส่วนใหญ่จะอิงกับกลยุทธ์หรือเกมแพลนในช่วงนั้นๆสไตล์การต่อสู้ของผมเน้นการล็อกข้อเท้าโปรแกรมเล็กเดย์ของผมเนี่ยก็จะเน้นที่การใช้เท้าให้คล่องเหมือนมือและเพิ่มพละกำลังของกล้ามเนื้อเท้าในวันที่เล่น upper body หรือช่วงบนก็จะเน้นการใช้แรงบีบของมือกับการเคลื่อนไหวในการจับล็อกและมี neck day หรือว่าเล่นกล้ามเนื้อคอเพื่อลดจุดอ่อนของตัวเองทั้งหมดนี้มีเป้าหมายหลักคือการใช้งานในกีฬา BJJ ล้วนๆจึงไม่น่าแปลกใจที่กล้ามเนื้อผมดูเล็กลงแต่ที่ได้มาเนี่ยคือทักษะกีฬาครับคำถามที่หลายๆคนน่าจะคิดคือออกกำลังกายทั้งวันแบบนี้ทำอาชีพอะไรหาเงินยังไงใช่ไหมครับตอนนี้ผมเป็นนักเขียนวิทยากรและผู้ผลิตคอนเทนต์แต่นั้นงานเหล่านี้เราไม่สามารถนั่งเฉยๆแล้วเค้นไอเดียดีๆออกมาได้การออกกำลังกายทั้งวันวันละหลายๆรอบมันทำให้ผมมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ปิ๊งไอเดียดีๆและทำงานได้ดีกว่าเดิมดังนั้นผมมองว่าการออกกำลังกายเนี่ยคืองานประจำของผมครับหลังจากผมเริ่มซ้อม BJJ จริงจังได้ประมาณ3 เดือนผมก็ตัดสินใจลงแข่งรายการสยามครับเพื่อเป็นการเอาชนะใจตัวเองและเป็นประสบการณ์ใหม่ตอนนั้นนะครับไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะชนะนึกภาพคนอายุ37ที่เป็นโรคซึมเศร้าน้ำหนักก็เกินแถมมาซ้อม BJJ ได้ไม่นานเนี่ยจะไปชนะได้ยังไงแต่สิ่งที่ผมคาดหวังกับตัวเองได้เนี่ยคือความมีวินัยและสม่ำเสมอเอาว่าอย่างน้อยวางโปรแกรมมาแล้วซ้อมอย่างเต็มที่สักวันหนึ่งต้องเป็นวันของเราการคิดแบบนี้ทำให้ในวันที่ผมแพ้เนี่ยผมไม่รู้สึกแย่เท่าไหร่แต่ในวันที่ผมชนะผมก็ไม่ได้เหลิกนะครับเพราะรู้ว่าเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นในโลกที่ใครๆก็หาทางลัดและอยากได้ผลลัพธ์เร็วๆทัศนคติในการคาดหวังกับการลงมือทำของตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่เพราะมันได้ผลช้าแต่ผมเห็นหลายๆคนที่แสวงหาทางลัดส่วนใหญ่เนี่ยมันจะต้องหาทางลัดต่อไปเรื่อยๆและสุดท้ายก็ต้องพบกับความจริงว่าการสร้างผลลัพธ์อะไรบางอย่างเนี่ยมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่ต้องใช้แรงและเวลาอยู่ดีผมใช้เวลา 25 ปีในการพาตัวเองออกจากการเป็นเด็กผอมๆอ่อนแอคนหนึ่งผ่านร่างกายมาหลายแบบสิ่งที่น่าตื่นเต้นในชีวิตของผมคือการเชื่อมโยงสิ่งที่เรียนรู้จากการแปลงร่างหนึ่งไปสู่อีกร่างหนึ่งเอามาอัพเลเวลสำหรับร่างต่อๆไปหวังว่าจะได้ความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปนี้นะครับพบกันใหม่เอพิโซดหน้าครับ